สารส้มนะฮะคนต่างจังหวัดสารส้มนี่เอามาทาจักรแลนะจ๊ะแล้วก็เอามาล้างพวกขาวๆทั้งหลายแหล่นะฮะขาวๆทั้งหลายแหล่นี่คิดกันเอาเองนะไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะ สารส้มได้หมดนะครับผมเป็นขิงแก่แม่งเหมือนพวกแก่ๆที่เราเห็นกันอยู่นี่นะแม่งแก่ว่ามึงพูดเยอะมึงก็อ้วนเหมือนกันที่เราอ้วนเพราะว่าเราชอบกินแป้งจากข้าวต้มก็ได้ทานกับข้าวสวยอร่อยเหาะสุดๆเลยการันตีเอาหัวไอเรืองเป็นประกันว่าอร่อยจริงเอามารวมกันนี่แหละของที่มีอยู่นี่แหละโอเคมาแวว ใจแว่นนี้ต้องขัดให้สะอาดเลยนะฮะไม่งั้นพร่ามัวไปหมดเลยนะสุกัญญาวัยเราเนี่ยมันก็จะต้องกินอาหารที่มันแบบเขาเรียกแคลอรี่ต่ำๆหน่อยใช่ไหมวันนี้มีเมนูที่ถือได้ว่าเป็นเมนูที่มีแคลอรี่ต่ำนะแล้วก็มีสมุนไพรด้วยนะฮะเพิ่มประเภทขิงอุ้ยมันเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะเป็นเมนูผัดซึ่งวันนี้เรามีสูตรพิเศษเดี๋ยวบอกก่อนว่าเรามีอะไรเราใช้น้ำมันเราใช้เนื้อปลาในที่นี้ต้องไม่ใช่ปลาหนังนะเพราะว่าปลาหนังเนี่ยคือต้องเก่งมากต้องล้างด้วยแบบสารส้มนะฮะคนต่างจังหวัดสารส้มนี่เอามาทาจักรแลนะจ๊ะแล้วก็เอามาล้างพวกขาวๆทั้งหลายแหล่นะฮะขาวๆทั้งหลายแหล่นี่คิดกันเอาเองนะไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันนะ สารส้มได้หมดนะครับผมวันนี้มีขิงนะเป็นขิงแก่แม่งเหมือนพวกแก่ๆที่เราเห็นกันอยู่นี่นะแม่งแก่แล้วก็มีต้นหอมนะครับแล้วก็มีกระเทียมนะน้ำตาลน้ำปลาน้ำเปล่าแล้วที่สำคัญวันนี้เราจะมีเหยาะความพิเศษลงไปนั่นคือน้ำจิ้มไก่นะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่เอามาใส่ดูซิเนื่องจากอะไรเพราะว่าเราใส่ขิงดังนั้นมันน่าจะแมทช์กันได้เดี๋ยวจะลองแมทช์ดูวันนี้เริ่มต้นเลยแล้วกันน้ำมันลงไปนะจ๊ะเหมือนเดิมฮะวัยเราเนี่ยนะแคลอรี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะพูดเยอะกัญญาพูดเยอะหลายๆท่านที่เข้ามาดูอาจจะคอมเมนต์ด่าไว้ได้นะฮะเชิญเลยนะครับว่ามึงพูดเยอะมึงก็อ้วนเหมือนกันที่เราอ้วนเพราะว่าเราชอบกินแป้งจ้ะกินประเภทข้าวเยอะๆเพราะว่าบ้านเราถูกสอนมาให้กินกับน้อยๆกินข้าวเยอะๆนะจ๊ะว้าวสมองเราก็เลยเหลือน้อยเต็มทีนะฮะพุงเราก็ใหญ่เต็มที่เลยทีเดียวพอประทังนะถ้าไม่ประทังในป่านนี้ไปมากกว่านี้แล้วนะฮะแต่ถ้าเริ่มร้อนแล้วเราใส่กระเทียมเหมือนเดิมครับสูตรสุกัญญาก็จะต้องใส่กระเทียมเจียวเขาแบบหอมๆนิดนึงเราจะผัดตัวกระเทียมให้กรุ่นนะเราวางปลาลงไปเลยละกันอย่าเพิ่งคนนะจ๊ะอย่าเพิ่งคนวางมันไว้เฉยๆก่อนใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะบอกไปหลายเทปแล้วว่าเคล็ดลับของการทำอาหารด้วยปลานะครับเราไม่คนนะครับจนกว่าเนื้อปลาจะเริ่มสุกเราถึงจะคนได้นะไม่งั้นมันจะเหม็นคาวนะมันจะมีน้ำคาวปลาออกไปนะครับใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วกันนะเพื่อให้เขาแบบชุ่มฉ่ำไม่คือน้ำมันจะเหมือนเป็นตัวประสานระหว่างทุกสิ่งเลยนะปลาที่เราใช้ในเมนูวันนี้เป็นปลาที่เราหาได้ง่ายๆตามในเมืองนะเราจะไปตกเองก็ใช่ที่นะครับก็หาซื้อเป็นแพ็คเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเป็นอาหารที่เราสามารถเก็บได้นานๆเนาะปลาสุกง่ายน้ำตาลโรยนิดหน่อยนะครับสูตรเด็ดของเราคือเราจะใส่เจ้าซอสนี่มันน่าจะแมทช์กันเลยทีเดียวเชียวอันนี้เป็นซอสเต้าเจี้ยวนะก็คือน้ำจิ้มไก่เนี่ยแหละครับใส่ลงไปเหมือนอยู่ภัตตาคารไหมโรยสิครับโรยหน้าตาน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ยนะครับเอาละโอ้ยดูหน้าสุกัญญาสิดูเหมือนจะมีความสำเร็จในเมนูนี้ เฮ้ยรสชาติและหน้าตามันน่าจะโอเคนะหน้าตาโอเคแล้วผ่านแล้วคะแนนเต็ม10ให้ตัวเอง10เลยค่ะ10เลยค่ะว้าวส่วนรสชาตินั้นน่ะรอดูอีกทีนึงแล้วเป็นอาหารที่ทำเร็วมากนะเพราะเนื้อปลาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสุกง่ายมากนะครับผมไม่ต้องคนเยอะนะครับเรารอนิดหน่อยครับให้ความร้อนมันดึงน้ำขิงออกมาแล้วก็เสร็จเลยจบขอชิมนิดนึงนะครับว่าเค็มพอดีแล้วหรือยังสุพินดาเธอจะต้องชอบเสร็จสมอารมณ์ไหม
ดูเซน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ว้าวคือมันอร่อยมากเลยครับทานกับข้าวต้มก็ได้ทานกับข้าวสวยอร่อยเหาะสุดๆเลยการันตีเอาหัวไอเรืองเป็นประกันว่าอร่อยจริงสูตรเด็ดคืออะไรรู้ไหมน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันมีรสหวานอยู่ในนั้นด้วยแล้วมันเป็นเต้าเจี้ยวอยู่ในนั้นด้วยหอมครับอร่อยครับลองนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับเทปนี้คือโปรตีนที่มีมากเกินไปนั้นอาจจะเกินลิมิตที่ร่างกายสามารถขจัดทิ้งได้จะนำปัญหามาในเรื่องของโรคไตได้นะครับดังนั้นโปรตีนที่ขจัดทิ้งได้ง่ายที่สุดมาจากเนื้อปลาอาหารแบบพวกเนื้อสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างเงี้ยครับไขมันก็น้อยมากๆแล้วเป็นไขมันดีนะเหมาะสำหรับคนที่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านหรือสำหรับเด็กๆดีมากๆเพราะระบบภายในจะทำงานไม่หนักมากนะครับได้อาหารมื้ออร่อยเมนูที่ใช้น้ำซอสน้ำจิ้มของน้องพรซึ่งเราเก็บไว้ได้นานเมื่อกี้นี้ไปดูเนี่ยไอ้น้ำจิ้มเนี่ยโหยังเหลือเวลาหมดถึงปีหน้าเลยนะฮะยังไม่ใช่ปีนี้นะหมดปีหน้าเกือบปลายปีนู่นเลยเป็นอาหารที่ทำด้วยขิงซึ่งเราไม่ค่อยถนัดแต่ว่าวันนี้ทำสำเร็จด้วยการเอามารวมกันนี่แหละของที่มีอยู่นี่แหละใครเขาบอกกันว่าแค่เอาไว้จิ้มโน่มันเอามาทำอาหารได้ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับเราขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับอร่อยทำได้แล้วอร่อยทุกเทียบไปอร่อยว่ะของจริงอร่อยของจริงครับผมสิมันน่ากินมากเลยนะเปลือก